กระถิ่นในจุ๋มเด็กใส่ถุงใส่กะละมังกะละมังใช่ไหมกินเองใช่ไหมครับเลยวันนี้ไม่มีใครมาช่วยเหรอมีหนึ่งให้อันนี้ทุกอย่างเท่าไหร่ป้า72ครับวันนี้พี่สาวไม่มาเหรอลูกยังเลยตั้งร้านอยู่เลยเหรอมาผู้ช่วยวันนี้ผู้ช่วยนี่เขาไม่ได้กินอยู่ใช่ไหมเนี่ยไม่รู้หนูเอาทุกอย่างเลยเนาะชิ้นปลาลูกชิ้นหมูได้แต่กระเทียมผักด้วยยาผักเส้นเยอะได้เดี๋ยวน้ำเปล่าขวดหนึ่งจ้าก่อนก็เรียนมาพิบันเดียวนั่นแหละเดี๋ยวไม่ได้มาช่วยก่อนจ้าไม่ว่าเดี๋ยวไปสั่งเสียงนะคะมีกระโปรงมีต้มยำจ้าเอาเลยโคแห้งพิเศษครับทานนี่ผักเอาผักบุ้งใบๆจ้ะเล็กโฟแห้งพิเศษผักบุ้งใบหนูขอน้ำลูกนี่จ้ะว่ามาตอนนี้เราก็ทำแข็งเยอะกว่าคนไทยป้าเอาบุ้งเต็มโค้งยุ่งไหมครับคุณหนูที่ว่างนั่งได้นะคะเดี๋ยวยุ่งจะไปส่งให้ได้โอเคก็ต้องกระดิ่งเราเอาวันนี้เอาวุ้นเส้นค่ะวุ้นเส้นเหรอวุ้นเส้นเย็นตาโฟเด้หรือเขาตั้งให้ดีเป็น500ยกไปวุ้นเส้นนั่งได้จ้ะลูกเล็กยำนะคะเผ็ดได้นะใช่ไหมคะเผ็ดกลางเนี่ยเล็กยำเผ็ดกลางแกเอาไปแล้วลัคนาพันธ์อ่ะเกี่ยวไหมคะมีกระโปรงมีต้มยำค่ะหมูน้ำใสแล้วได้ค่ะอันนี้ให้เอาไปส่งใช่ไหมเอาไปส่งไม่ต้องเอาช้อนตะเกียบไปเอาพวงพริกไปเอาไปแล้วลูกจ้าพูดจ้าเฮ้ยพวงพริกเราครบไหมอ่ะพวงพริกเรามีกี่พวงไปทานเตาเล็กเอาเรื่องเหรอเตาเล็กอ่ะใช่ไหมแกงอันนี้เผ็ดได้ยกหน่อยยก
หืมมันมีมันไม่มีก็ใส่เข้าไปหมึกกล้วย เอาหมึกกล้วยมานะลูกเอาหมึกกล้วยมาสัก2 เส้น เดี๋ยวนี่มีรสเส้นหนึ่ง เอาขึ้นมา2 เส้น เล็กโกไม่ยำใช่ไหม ไม่สิเขาสั่งเยอะเดี๋ยวนี่ไปส่งเลยใช่ไหมย่า ที่ไหนอ่ะ ไม่เอาไม่มีอะไรเล็กต้มยำเล็กต้มยำเล็กต้มยำ1ไม่ใส่กระเทียมไม่ใส่ถั่วงอกได้นะจ้าเอาน้ำไม่ดีค่ะ ของหนูมีหนูเอาลูกชิ้นปลาไหมลูก ใส่เลยไม่ลอกทำไมไม่ลอก ลูกชิ้นพอนะ ไม่มีใครมาทำหมูสับให้เลยเนี่ย จ้า20 บาทจ้า นั่งเลยลูกนั่งเลย อ้าวนั่งที่เดียวกันด้วยนะใช่เดี๋ยวน้องเขามา โต๊ะประจำคณะน้องเฟิร์น จ้า หมูสับเอาไม่เอาก็ใส่ไปแล้วแหละ ขอบคุณ พอไหม ใส่นะ อันนี้ใส่ไม่พอ ไม่กระเทียมนะพี่เอาไปไหนนะพี่เอาไปไหนนะ แอบตุ้ม พ่อจ๋านี่ไงที่คุณแทงให้แล้วไงหรอ จานนี้ไม่กระเทียมเกี่ยวไหมคะมีกระโปรงต้มยำจ้าเส้นอะไรจ๊ะ อันนี้ไม่ ชามนี้ไม่กระเทียมถูกไหม ผักบุ้งเอาไหมคะ ไม่เอาแค่เราถูกไหมอ๋อมันไอ้การ์ดแม่ด้วยขอบคุณมากค่ะได้ค่ะเนี่ยแล้วก็ต่อด้วยบะหมี่แห้งกระเทียมต่อด้วยบะหมี่แห้งไม่กระเทียมแล้วของป้าเอาใหญ่โฟแต่ได้ยินเปล่า ยังกำลังใส่ใจ กำลังใส่ใจอยู่ป้าก ำลังใส่ใจเครื่องปรุงให้เฮียบางจู้หน่อย ต้องคอยผ่านลูกค้าเลยลูก แห้ง โฟนะครับ ปลาหมึก ซื้อชายอย่างนี้ให้เข้ามา ก๋วยเตี๋ยวไหมคะมีเย็นตาโฟมีต้มยำค่ะลูกชิ้นหมูน้ำใสมีที่ว่างนั่งได้จ้าพอไหมเฮีย ลูกค้ามันคงไม่เยอะ แค่นี้ก็โดนหัวไปธรรมดาก๋วยเตี๋ยวไหมคะมีเย็นตาโฟมีต้มยำจ้าจากให้5 บาทก๋วยเตี๋ยวไหมจ้ามีเย็นตาโฟมีต้มยำค่ะเย็นตาโฟต้มยำค่ะมีเย็นตาโฟมีต้มยำค่ะลูกชิ้นหมูน้ำใสค่ะไหนแก้วช้อนแบบเอาอะไรครอบให้แกก่อนค่ะ บะหมี่แห้ง ปิดกระเทียมเอาไว้ ปิดไม่ได้เผลอค่ะแล้วก็ใหญ่คน
ใหญ่อะไรนะ ใหญ่โฟพิเศษ ไหมคะเย็นตาโฟต้มยำค่ะเกี่ยวค่ะเย็นตาโฟต้มยำจ้า นี่ยังไงพี่บน ใช่ค่ะใช่ แล้วเนี่ย เอาไว้จ้าค่ะ ทานถ้าไม่ทันก็พรุ่งนี้ เตี๋ยวไหมคะมีกระโปรงค่ะมีต้มยำ ขายก๋วยเตี๋ยวอะไม่มีย่ามได้ใช่เหมือนป้าแกก็ไม่ไหวเหมือนกันก็เอามันไปวันละ3ลูกมันจะไปทำเฮียอะไรหม้อก๋วยเตี๋ยว อันนี้ทุกอย่างค่ะเท่าไหร่ป้า เจ็ดสอง